เทปยางนำไปแช่ตู้เย็นจะแก้ปัญหาได้จริงหรือ สวัสดีครับคลิปนี้จะมาให้คำตอบว่าการนำเทปไปแช่ในตู้เย็นจะช่วยทำให้เทปหายยานได้หรือไม่คำตอบก่อนเลยนะครับก็คือว่าไม่จริงเสมอไปการนำเทปไปแช่ในตู้เย็นจะทำให้เส้นเทปเกิดการหดตัวขึ้นครั้งแรกที่นำออกมาฟังก็อาจจะทำให้เทปอยู่ในสภาพที่ดีขึ้นฟังแล้วไม่ยืดยานแต่ในระยะยาวแล้วอาจจะเป็นผลเสียแล้วเทปยานมันเกิดจากอะไรเทปยานนะครับเกิดจากหลายสาเหตุมากๆสาเหตุที่พบได้บ่อยก็คือการที่เราเก็บเทปเอาไว้อยู่ในที่ที่มีความร้อนอย่างเช่นเก็บไว้ในรถเก็บไว้ในที่ที่ใกล้แสงแดดเพราะฉะนั้นตัวเนื้อเทปเองมันก็จะเกิดการขยายตัวออกเนื่องด้วยคุณสมบัติในเทปที่เราเห็นกันอยู่นะครับแถบเทปนี่เป็นแถบโลหะซึ่งเป็นผงที่เขาบุอยู่ในแผ่นพลาสติกอีกทีหนึ่งเสียงที่เกิดขึ้นในเทปก็จะเกิดจากการที่แม่เหล็กที่อยู่ในเส้นเทปนะครับเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำให้เกิดเสียงขึ้นกับตัวอ่านเทปแต่ถ้าเส้นเทปมันเกิดการสะดุดหรือการยืดยานขึ้นมาหรือแม้แต่การขยายตัวเนื่องจากเจอความร้อนตัวเทปเองก็อาจจะเกิดการยานขึ้นได้หรือในเส้นเทปเรียงกันไม่เป็นระเบียบนะครับอาจจะเกิดจากการที่เราเก็บเทปไว้อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์อย่างเช่นบางครั้งเราฟังเทปแล้วฟังไม่จบหน้านั้นเทปมันก็จะคาอยู่หน้านั้นซึ่งสาเหตุเนี่ยครับเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เทปยานวิธีที่ดีที่สุดเมื่อฟังเทปจบแล้วควรจะกรอให้กลับไปอยู่ในหน้าตั้งต้นนั้นอย่างเช่นเรากรอเทปกลับไปอยู่ในหน้า A อยู่ในหน้าที่เป็นหน้าแรกนะครับตัวเนื้อเทปเองมันจะถูกม้วนกลับมาอย่างสมบูรณ์โอกาสที่มันจะยืดยานก็จะน้อยลงสิ่งที่จะช่วยป้องกันได้อีกประการหนึ่งก็คือก่อนที่จะนำเทปเก่าๆมาฟังนะครับก็อาจจะต้องมีการเคาะเทปนิดหน่อยอย่างเช่นเคาะเพื่อให้เส้นเทปเรียงกันเป็นระเบียบเพราะว่าถ้าเราเก็บเทปไว้นานๆนะครับตัวชั้นของเทปอาจจะไม่เท่ากันเวลาที่เอาไปฟังกับเครื่องเล่นเทปเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงที่เป็นคลื่นรบกวนหรือเสียงเกิดการสั่นขึ้นมาวิธีนี้การเคาะเทปเบาๆนะครับสัก 5-10 ครั้งก็เป็นการทำให้เนื้อเทปมันเกิดการคลายตัวขึ้นมาเทปมันก็อาจจะเรียงกันได้เป็นระเบียบมากขึ้นอีกประการหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการทำความสะอาดเนื้อเทปนะครับก่อนที่จะเอามาฟังทุกครั้งถ้าเป็นไปได้ตามที่เคยแนะนำไปทั้งวิธีการใช้แอลกอฮอล์เช็ดหรือแม้แต่จะใช้น้ำยาที่เช็ดเทปโดยเฉพาะหรือน้ำยาที่เช็ดทำความสะอาดเครื่องเล่นเทปก็ตามนะครับพวกนี้เป็นการถนอมทั้งเนื้อเทปและเครื่องเล่นเทปด้วยทั้งคู่ก่อนที่จะเอาเทปมาฟังก็ควรจะกรอก่อนเพื่อให้เส้นเทปมันเรียงเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วเนื้อเทปมันอาจจะมีปัญหาได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับอย่างที่บอกไปเทปถ้าเราไม่ได้ฟังไว้นานๆหรือว่าเราเก็บไว้ในที่ที่มันไม่เหมาะสมอย่างเช่นที่มีความชื้นหรือที่มีความร้อนจัดๆนะครับอาจจะทำให้เกิดราในเนื้อเทปได้ซึ่งถ้าเทปคุณภาพที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดคราบราอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับคราบรามันจะฝังอยู่ในเนื้อเทปแล้วก็จะทำลายเนื้อเทปบางครั้งเวลาฟังก็จะทำให้เสียงไม่ชัดแม้ว่าจะเช็ดแอลกอฮอล์แล้วก็ตามนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่แก้ยากสรุปนะครับการนำเทปไปแช่ในตู้เย็นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาซ้ำแล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้อีกนั่นก็คือคราบรานะครับวิธีแก้ปัญหาเทปยางอย่างแรกก็คือการเคาะเทปนะครับเคาะเพื่อให้เส้นเทปมันเกิดการคลายตัวแล้วก็เส้นเทปข้างในมันจะได้เรียงกันอยู่เป็นระเบียบมากขึ้นนะครับวิธีต่อมาก็คือการกรอเทปกลับไปกลับมาสักหลาย 2-3 เที่ยวนะครับเพื่อให้เทปมันเรียงตัวกันเป็นระเบียบแต่ถ้าทำ2วิธีนี้แล้วยังไม่ดีขึ้นแนะนำว่าให้ทำความสะอาดเนื้อเทปนะครับจำเป็นจะต้องถอดน็อตทั้ง5ตัวออกมาแล้วใช้
แอลกอฮอล์หรือใช้น้ำยาเช็ดเทปเช็ดรอบๆเทปเช็ดคราบเช็ดราที่มันอยู่ในเนื้อเทปหรืออาจจะจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผ่นรองเทปเปลี่ยนอะไหล่ข้างในเนื้อเทปทุกอย่างโดยหาเทปอันที่มันใหม่กว่าแล้วก็เอาอะไหล่มาใส่แทนนะครับวิธีนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างสมบูรณ์แบบนี่คือทางแก้ไขวิธีการทำให้เทปยืดกลับมาเป็นเทปที่สมบูรณ์ได้อีกครั้งหนึ่ง